ลมแห้งโอ้ใส่กระพักอีเลิศโอ้ไม่เป็นไรผมฟังไปก่อนโอ้สวัสดีครับมากินข้าวกับพี่ตั้มครับวันนี้เนื้อเสือสะดุ้งกินข้าวกับข้าวเดียวของเราครับมาครับร่มไปแห้งโอ้ข้าวเดียวหัวฟอนเนื้อเสือสะดุ้งโอ้ลมแห้งโอ้ใส่กระพักอีเลิศเริ่มหนาวเดือน4 เดือน 5พี่น้องเลยโอ้มันจะเป็นเสียงลมเลยนะพี่น้องเนาะลมแห้งพักอีโดด
บอกเติมแขกเอาขัดสาดถ้าเขาไปซะหน่อยคิดมันเด่นให้เราพิมพ์ไว้เนี่ยแต่กำลังงุ้มแห้งงุ้มแห้งโอ้